สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูอาหารไทยโบราณค่ะชื่อเมนูว่าพระรามลงสงค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูพระรามลงสงกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการหั่นผักบุ้งค่ะก่อนที่เราจะเอาไปลวกน้ำนะคะพอหั่นผักเสร็จแล้วนะคะเราจะมาหั่นหมูกันค่ะวันนี้นะคะเนี่ยเลือกใช้เป็นสันคอหมูนะคะจะได้มีมันแทรกหน่อยค่ะพอหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาผสมพริกแกงนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะจะใช้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะผสมกับพริกแกงเผ็ดนะคะต้องเป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะผสมกันเลยเหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการตำพริกแกงเองนะคะก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะเราจะทำการลวกผักก่อนนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะโอเคประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็รีบเอาขึ้นนะคะตักใส่น้ำเย็นนะคะเพื่อที่จะน็อกน้ำแข็งให้ผักยังคงสดสีสวยอยู่นะคะหลังจากเราลวกผักบุ้งเสร็จแล้วค่ะก็ลวกหมูนะคะเอาไว้เลยโอเคตอนนี้เนื้อก็สุกได้ที่แล้วค่ะตักขึ้นเลยค่ะพอเราลวกทั้ง2 อย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำในส่วนของน้ำราดกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำที่ใช้ราดในเมนูพระรามลงสงนะคะเริ่มจากใส่กะทิลงไปค่ะหัวกะทินะคะเราจะเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะพอหัวกะทินะคะแตกมันแล้วเราเอาพริกแกงค่ะที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ผัดให้หอมนะคะพอเริ่มหอมนะคะเราก็ใส่หางกะทิลงไปค่ะค่อยๆใส่นะคะให้เขาค่อยๆข้นนะคะถ้าหากว่าใส่ลงไปทีเดียวเดี๋ยวน้ำจิ้มของเราจะใส่เกินไปค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะปรุงรสกันค่ะด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำปลาค่ะพอน้ำตาลละลายแล้วก็เริ่มเดือดอีกครั้งนะคะเราก็จะใส่เป็นกุ้งแห้งป่นค่ะและความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะถั่วลิสงนะคะคลุกให้เข้ากันเลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพระรามลงสงนะคะเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำพริกเผานะคะใส่ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ดูเหมือนจะทำยากนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะแถมอร่อยอีกด้วยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้นานาไปก่อนสวัสดีค่ะ